สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้คลิปนี้เราจะพูดถึงเครื่องบินลบชิงกัวที่ไต้หวันพัฒนาขึ้นเองในตอนที่ 2 กันนะคะไต้หวันได้วางแผนที่จะทดแทนเครื่องบิน F-104 Starfighter ที่เก่าแล้วประมาณ 70 ลำ และ F-5 Freedom Fighter กว่า 360 ลำ ตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1990แต่เมื่อจีนและสหรัฐได้ปรับความสัมพันธ์กันและสหรัฐตกลงที่จะลดการส่งมอบอาวุธใหม่ที่อาจเป็นภัยคุกคามต่อจีนให้แก่ไต้หวันทำให้แผนการจัดหาเครื่องบิน F-16 และ F-20 ของไต้หวันต้องยกเลิกไปด้วยเหตุนี้ไต้หวันจึงเริ่มโครงการพัฒนา XF6 ในการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ผ่านบริษัท AIDC ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 1982โครงการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของไต้หวันไม่เพียงแต่มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเครื่องบินรบอเนกประสงค์สมรรถนะสูงเท่านั้นแต่ยังมีเป้าหมายในการพัฒนาแพลตฟอร์มของตนเองที่สามารถติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ได้ซึ่งไต้หวันกำลังดำเนินการอย่างลับๆในขณะนั้นด้วยอย่างไรก็ตามเมื่อโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ล้มเหลวในปี 1988 บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ได้ลี้ภัยไปยังสหรัฐและเปิดเผยโครงการพัฒนานิวเคลียร์ลับของไต้หวันบริษัท AIDC ผู้รับผิดชอบโครงการ XF6 เป็นรัฐวิสาหกิจของไต้หวันที่ก่อตั้งในปี 1969 เริ่มต้นจากการผลิตเครื่องบินฝึก PL2 ภายใต้ใบอนุญาตและต่อมาประสบความสำเร็จในการพัฒนาเครื่องบินฝึกขั้นต้น TCH1 และเครื่องบินฝึกขั้นสูง AT3 รวมทั้งผลิตเครื่องบิน F5E และ F ภายใต้ใบอนุญาตเพื่อส่งมอบให้กับกองทัพไต้หวันทำให้บริษัทมีเทคโนโลยีพื้นฐานในการพัฒนาเครื่องบินรบแต่เนื่องจากยังขาดเทคโนโลยีในการพัฒนาเครื่องบินรบอเนกประสงค์สมรรถนะสูงจึงได้มีการผลักดันให้เกิดการพัฒนาร่วมกับบริษัทต่างประเทศ AIDC ได้ดำเนินโครงการ XF6 โดยแบ่งออกเป็น 4 ด้านใหญ่ๆได้แก่การพัฒนาลำตัวเครื่องยนต์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การบินและขีปนาวุธอากาศสู่อากาศปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือเรื่องเครื่องยนต์บริษัทต้องการใช้เครื่องยนต์ F100 และ F110 ที่ใช้ในเครื่องบิน F15 และ F16 หรือเครื่องยนต์ F404 ที่ใช้ใน FA18 แต่สหรัฐไม่ต้องการให้ไต้หวันพัฒนาเครื่องบินรบที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกับ F16 จึงปฏิเสธการขายเครื่องยนต์เหล่านี้ให้ดังนั้น AIDC จึงตัดสินใจร่วมมือกับบริษัท Gallett ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องยนต์เจ็ตสำหรับการบินพลเรือนซึ่งเคยร่วมงานกันมาก่อนในโครงการพัฒนาเครื่องบินฝึก AT3 Gallett เป็นบริษัทที่พัฒนาเครื่องยนต์เจ็ตสำหรับการบินพลเรือนที่ชื่อ TFE 731และในขณะนั้นกำลังพัฒนาเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบินรบที่ชื่อ TFE 1042ร่วมกับ Volvo ของสวีเดนโดยพัฒนาจากพื้นฐานของเครื่องยนต์ TFE 731ซึ่ง AIDC ของไต้หวันได้ตัดสินใจเข้าร่วมในโครงการพัฒนาเครื่องยนต์ TFE 1042นี้ต่อมาบริษัท Piaggio ซึ่งเป็นบริษัทการบินของอิตาลีได้เข้าร่วมโครงการด้วย Volvo มีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาเครื่องยนต์เพื่อใช้กับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ยา39 Gripen ที่กำลังพัฒนาในสวีเดนขณะที่ Piaggio ของอิตาลีวางแผนที่จะใช้กับเครื่องบินโจมตีเบา AMX เครื่องบินฝึกขั้นสูงและการอัปเกรด F5อย่างไรก็ตามสวีเดนซึ่งกำลังพิจารณาว่าจะใช้เครื่องยนต์เดี่ยวหรือเครื่องยนต์คู่สำหรับเครื่องบินยา39ได้ตัดสินใจเลือกใช้เครื่องยนต์ RM12 ซึ่งเป็นรุ่นดัดแปลงเล็กน้อยของเครื่องยนต์เดี่ยว F404 ทำให้ Volvo ถอนตัวจากโครงการ TFE 1042เมื่อ Piaggio ก็ถอนตัวด้วยเหตุผลทางการเงินในที่สุด AIDC และ Gallett ก็ได้จัดตั้งบริษัทใหม่ที่ชื่อ ITECโดยไต้หวันเป็นผู้สนับสนุนเงินทุนส่วนใหญ่และตัดสินใจดำเนินการพัฒนาเครื่องยนต์รุ่นใหม่ต่อไปเครื่องยนต์ TFE 10427A พัฒนาจากเครื่องยนต์ TFE 10427ที่มีระบบ Afterburner โดยได้นำข้อกำหนดความต้องการของไต้หวันมาพิจารณาด้วยต่อมาเมื่อ Gallett ถูกซื้อกิจการโดย Honeywell ชื่อของเครื่องยนต์จึงเปลี่ยนไปเป็น Honeywell ITEC F125GA100เครื่องยนต์ TFE 10427A มีกำลังขับดัน 6,100 ปอนด์ซึ่งน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ F404 ที่ใช้โดย FA50 และ Gripen ซึ่งมีกำลังขับเคลื่อน 11,000 ปอนด์อย่างไรก็ตามการติดตั้งเครื่องยนต์2เครื่องจะให้สมรรถนะใกล้เคียงกับเครื่องยนต์ F404 และยังเพิ่มความเสถียรเมื่อใช้กับเครื่องยนต์คู่อีกด้วย
เนื่องจากเหตุนี้เมื่อเครื่องบินรบชิงกัวถูกพัฒนาขึ้นมีมุมมองว่าเครื่องบินมีประสิทธิภาพต่ำเพราะไม่สามารถซื้อเครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูงได้จึงต้องใช้เครื่องยนต์สำหรับการบินพลเรือนที่มีประสิทธิภาพต่ำกว่าเครื่องบินที่ติดตั้งเครื่องยนต์2เครื่องอยู่ในระดับเดียวกับ FA-50 หรือเครื่องบินกิฟเพนโดยเมื่อรวมเครื่องยนต์ TFE 1042-72 เครื่องเข้าด้วยกันจะให้แรงขับที่แรงกว่า F404 เล็กน้อยแต่เมื่อคำนึงถึงน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจากการใช้เครื่องยนต์คู่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีความแตกต่างมากนักในด้านแรงขับดันระหว่างการใช้ F404 1เครื่องกับการใช้ TFE 1042-72 เครื่องและเนื่องจากการพัฒนามาจากพื้นฐานของเครื่องยนต์สำหรับการบินพลเรือนจึงมีข้อดีคือง่ายต่อการบำรุงรักษาทำให้มีความเห็นส่วนใหญ่ว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสมในช่วงการพัฒนาเครื่องบินรบชิงกัวเครื่องยนต์ TFE 1042-70ได้รับการประเมินว่าประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์โดยถูกใช้เป็นเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบิน M346 ของ Amashi จากอิตาลีและเครื่องบินฝึก L159 ของสาธารณรัฐเช็กเมื่อปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ได้รับการแก้ไขแล้วบริษัท AIDC ได้ร่วมมือกับบริษัท GE ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเครื่องบิน F16 และได้เริ่มออกแบบลำตัวของเครื่องบินสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การบินได้มีการผลิตโดยร่วมมือทางเทคโนโลยีกับ Smith Industry ซึ่งต่อมาควบรวมกับ GE Lear Astronics ซึ่งต่อมาควบรวมกับ BAE System Litton รวมตัวกับ Northrop Grumman ในปี 2001 และ Martin Bakerนอกจากนี้ยังได้ดำเนินโครงการแยกต่างหากในการพัฒนาขีปนาวุธอากาศสู่อากาศด้วยตนเองชื่อ Tianqian บริษัท GE มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการพัฒนาเครื่องบินชิงกัวด้วยเหตุนี้เครื่องบินชิงกัวจึงมีลักษณะคล้ายคลึงกับเครื่องบิน F16 เป็นอย่างมากยกเว้นช่องรับอากาศที่คล้ายกับ FA-18A และ B เนื่องจากใช้เครื่องยนต์คู่แต่ในด้านระบบการควบคุมและระบบการบินนั้นมีความคล้ายคลึงกับ F16 เป็นอย่างมากนอกจากนี้ในส่วนของเรดาร์ที่ติดตั้งเป็นเรดาร์ GD53 ซึ่งพัฒนามาจากเรดาร์ APG67 เรดาร์ GD53 เป็นเรดาร์ Pulse Doppler ที่มีโหมดการทำงานทั้งหมด 15 โหมดโดยเป็นโหมดอากาศสู่อากาศ 8 โหมดและโหมดอากาศสู่พื้น 7 โหมดโดยสามารถตรวจจับเป้าหมายด้านล่างได้ในระยะประมาณ 39 กิโลเมตรและตรวจจับเป้าหมายด้านบนได้ไกลสูงสุดถึง 57 กิโลเมตรโดยมีความเร็วสูงสุดประมาณ 1.7 ถึง 1.8 มัคแม้ว่าจะได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วด้วยความช่วยเหลือจากบริษัทสหรัฐแต่การมีส่วนร่วมของบริษัทสหรัฐก็ทำให้เกิดข้อจำกัดด้านประสิทธิภาพในระหว่างการพัฒนาทั้งนี้เพราะเป็นการประท้วงจากจีนและสหรัฐที่ไม่ต้องการให้มีเครื่องบินรบที่มาแข่งขันกับเครื่องบิน F16 ของสหรัฐปรากฏขึ้นบริษัทสหรัฐสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาเครื่องบินรบของไต้หวันได้ตามคำสัญญา 6 ประการที่รัฐบาลของประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกนประกาศไว้ในปี 1982 เกี่ยวกับไต้หวันซึ่งมีข้อกำหนดที่อนุญาตให้มีการถ่ายโอนเทคโนโลยีทางทหารเพื่อวัตถุประสงค์ในการป้องกันตนเองของไต้หวันได้ตามข้อกำหนดเหล่านี้บริษัทสหรัฐสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาเครื่องบินรบของไต้หวันได้แต่เนื่องจากเงื่อนไขเพื่อวัตถุประสงค์ในการป้องกันจึงมีข้อจำกัดด้านประสิทธิภาพดังนั้นเครื่องยนต์รุ่นแรกจึงติดตั้งระบบ FADEC ซึ่งจำกัดความเร็วที่ระดับความสูงต่ำกว่าที่กำหนดและในการออกแบบลำตัวก็มีการจำกัดพิสัยการบินด้วยเหตุนี้เมื่อเทียบกับเครื่องบินระดับใกล้เคียงกันอย่าง T50 ของ KAI แล้วระยะทำการบินของเครื่องบินลำนี้มีเพียง 59% เท่านั้นและมีรัศมีปฏิบัติการลบประมาณ 129-166 กิโลเมตรหากใช้ระบบ Afterburner โดยไม่มีถังเชื้อเพลิงภายนอกเวลาที่สามารถทำการรบได้จริงจะน้อยกว่า 3 นาทีนี่เป็นมาตรการที่จำกัดไม่ให้กองทัพอากาศไต้หวันสามารถโจมตีเชิงรุกเข้าไปในแผ่นดินใหญ่ของจีนตามข้อตกลงกับจีนทำให้ภารกิจที่เครื่องบินชิงกัวสามารถปฏิบัติได้จริงมีเพียงแค่ภารกิจลาดตระเวนติดอาวุธในน่านฟ้าของตนเองและการโจมตีพื้นที่ชายฝั่งของแผ่นดินใหญ่จีนอย่างจำกัดอย่างไรก็ตามโดยพื้นฐานของเครื่องบินชิงกัวได้รับการประเมินว่ามีความสามารถในการบินที่ดีเยี่ยมโดยมีรัศมีการเลี้ยวและความสามารถในการบินที่เหนือกว่า F5 และมีอัตราเร่งที่สูงกว่า F104 ในด้านอาวุธมีจุดติดตั้งอาวุธทั้งหมด 6 จุดโดยอยู่ที่ใต้ลำตัว 2 จุดใต้ปีกหลักข้างละ 1 จุดและปลายปีกข้างละ 1 จุดอาวุธที่สามารถใช้ได้ประกอบด้วยขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้ TC1
ที่ไต้หวันพัฒนาขึ้นเองซึ่งใช้ระบบติดตามเป้าหมายแบบอินฟราเรดมีพิสัยการยิง5 กิโลเมตร TC2 ที่ใช้ระบบนำวิถีเรดาร์แบบแอคทีฟมีพิสัยการยิงสูงสุด60 กิโลเมตร TC2A ที่สามารถใช้ระบบนำวิถีเรดาร์ได้แบบทั้งแอคทีฟและแพสซีฟและขีปนาวุธ HF2 ซึ่งเทียบเคียงได้กับขีปนาวุธไทปูโดยมีพิสัยการยิงสูงสุด80 กิโลเมตรและสามารถติดตั้งหัวรบระเบิดแรงสูงแบบกึ่งเจาะเกราะขนาดสูงสุด225 กิโลกรัมกล่าวคือในขณะที่พัฒนาเครื่องบินขับไล่อาวุธส่วนใหญ่ที่จะติดตั้งบนเครื่องบินก็ถูกพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ในประเทศด้วยเช่นกันเครื่องบินชิงกัวได้สร้างต้นแบบเสร็จสิ้นในปี 1985 ซึ่งเป็นเวลาเพียง 3 ปีหลังจากเริ่มพัฒนาและในปี 1988 ได้รับการตั้งชื่อว่าชิงกัวตามชื่อของประธานาธิบดีเจียงชิงกัวจากนั้นในวันที่ 28 พฤษภาคม 1989 ก็ประสบความสำเร็จในการบินครั้งแรกและหลังจากนั้นผ่านการทดสอบมากมายจึงเริ่มนำมาใช้งานในปี 1994 เดิมทีกองทัพอากาศไต้หวันมีแผนที่จะจัดซื้อเครื่องบินทั้งหมด 256 ลำเพื่อทดแทน F104 แต่ในปี 1991 ก่อนที่จะเริ่มการผลิตจำนวนมากแผนการซื้อได้ถูกลดลงเหลือประมาณครึ่งหนึ่งคือ 130 ลำทั้งนี้ไม่ใช่เป็นเพราะพบข้อบกพร่องร้ายแรงที่ไม่ได้สังเกตเห็นมาก่อนหรือเพราะปัญหาทางเศรษฐกิจทำให้งบประมาณกลาโหมถูกตัดลงอย่างมากแต่เป็นเพราะฝรั่งเศสได้เสนอขายเครื่องบินมิลาร์ 2,000 อย่างกระทันหันนี่เป็นผลมาจากเหตุการณ์จัตุรัสเทียนอันเหมินในปี 1989 ที่ทำให้จีนประสบปัญหาทางการทูตและความกังวลว่าจะมีคู่แข่งรายใหม่ในตลาดเครื่องบินขับไล่เมื่อไต้หวันพัฒนาเครื่องบินขับไล่ของตนเองเมื่อฝรั่งเศสเสนอขายเครื่องบินขับไล่มิลาร์สหรัฐจึงเกิดความกังวลว่าไต้หวันอาจพัฒนาเครื่องบินขับไล่ประสิทธิภาพสูงในอนาคตและอาจเสียตลาดอาวุธให้กับฝรั่งเศสจึงได้เสนอขายเครื่องบิน F16 Block 20 จำนวน 150 ลำซึ่งก่อนหน้านี้ปฏิเสธการขายมาก่อนรัฐบาลไต้หวันรู้ดีถึงข้อจำกัดของเครื่องบินขับไล่ชิงกัวที่พัฒนาขึ้นเองจึงตอบรับข้อเสนอในการซื้อเครื่องบิน F15 และมิลาร์ส่งผลให้เครื่องบินขับไล่ชิงกัวถูกผลิตรวมทั้งสิ้น 131 ลำรวมถึงเครื่องบินต้นแบบยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศไต้หวันได้ถูกปรับเปลี่ยนในสถานการณ์ฉุกเฉินเครื่องบินมิลาร์ 2,000 ซึ่งเชี่ยวชาญในภารกิจอากาศสู่อากาศจะรับผิดชอบภารกิจสกัดกั้นที่ระดับความสูงมากในอากาศเหนือช่องแคบไต้หวันซึ่งอยู่ห่างจากแผ่นดินไต้หวันมากที่สุดส่วนเครื่องบิน F16 จะรับผิดชอบภารกิจสกัดกั้นที่ระดับความสูงปานกลางและการสนับสนุนการโจมตีภาคพื้นดินในอากาศรอบๆดินแดนไต้หวันส่วนเครื่องบินขับไล่ชิงกัวจะปฏิบัติภารกิจป้องกันทางอากาศที่ระดับความสูงต่ำและรับผิดชอบภารกิจโจมตีเรือจากทางอากาศเหนือดินแดนไต้หวันเครื่องบินชิงกัวได้รับการออกแบบให้เป็นเครื่องบินขับไล่น้ำหนักเบาเพื่อวัตถุประสงค์ในการป้องกันมีข้อเสียคือประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงไม่สูงมีข้อจำกัดเรื่องระยะการบินและเวลาที่สามารถทำการรบได้นอกจากนี้เพื่อลดเวลาในการพัฒนาจึงใช้ชิ้นส่วนจากต่างประเทศเป็นจำนวนมากทำให้มีอัตราการผลิตในประเทศเพียง 3% ส่งผลให้ความคุ้มค่าด้านต้นทุนไม่สูงนักอย่างไรก็ตามการมีแพลตฟอร์มอาวุธที่พัฒนาขึ้นเองและการพัฒนาขีปนาวุธอากาศสู่อากาศและอากาศสู่เรือบนพื้นฐานนี้รวมถึงการมีเครื่องบินฝึก T5 ซึ่งพัฒนาต่อยอดจากเครื่องบินชิงกัวมีอัตราการผลิตชิ้นส่วนในประเทศสูงถึง 55% ได้มีส่วนสำคัญต่ออุตสาหกรรมการบินของไต้หวันและนักบินของกองทัพอากาศไต้หวันที่ใช้งานเครื่องบินชิงกัวก็มีความภาคภูมิใจอย่างมากในเครื่องบินที่พัฒนาขึ้นเองแม้จะมีความเห็นที่ประเมินค่าเครื่องบินขับไล่ชิงกัวต่ำเหมือนกับเป็นเครื่องบินที่ล้มเหลวแต่ในความเป็นจริงแล้วเครื่องบินลำนี้มีบทบาทสำคัญในฐานะความพยายามในการเอาชนะช่วงเวลาที่ยากลำบากการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ชิงกัวเพียงอย่างเดียวก็นับว่าเป็นความสำเร็จที่คุ้มค่าแล้วและท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเครื่องบินรบรุ่นนี้เขียนคอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะคะและอยากให้ทางช่องทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องทุกช่องทางนะคะและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ